มาวันหนึ่งพระเยซูลงเรือกับเหล่าสาวกของพระองค์แล้วตรัสกับเขาว่าให้เราข้ามทะเลสาบไปฟากโน้นเมื่อกำลังแล่นพระองค์บรรทมหลับอาจารย์ช่วยด้วยเราจะตายกันหมดแล้วขึ้นตั้งเรือจนเราจะจมอยู่แล้วช่วยพวกเราด้วยรอดตายแน่คราวนี้ความเชื่อเจ้าอยู่ไหน